สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาโปรเกมน้าหน่วยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอน4 ลิตรแกลลอนน้ำมันเครื่องนะครับเหลือจากการใช้การถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วทีนี้ตัวแกลลอนก็จะนำกลับมาใช้งานกันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติกแกลลอนน้ำมันเครื่องครับผม